ชื่อว่านนางกวักใบโพธิ์ค่ะเป็นว่านที่นิยมปลูกไว้ตามบ้านหรือตามร้านค้าค่ะเพราะว่ามีอานุภาพในทางเมตตามหานิยมอย่างสูงเลยนะคะถ้าปลูกไว้ในบ้านด้วยอิทธิฤทธิ์ของว่านก็จะดลให้บ้านนั้นนะมีโชคมีลาภอยู่เย็นเป็นสุขอะค่ะราบรื่นในสิ่งทั้งปวงอีกทั้งยังเป็นที่รักใคร่แก่ผู้มาเยือนอีกด้วยนะคะหากว่าตั้งว่านนี้ไว้ที่หน้าร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของหรือร้านอื่นๆที่เป็นการค้าขายและการให้บริการนะคะก็จะดีอย่างมากแล้วก็เหมาะสมที่สุดนะคะการปลูกว่านนางกวักเอ่อการปลูกการปลูกว่านนางกวักใบโพเนี่ยนะคะนอกจากความเป็นสิริมงคลแล้วความเขียวความสวยของว่านก็จะทำให้บ้านร้านค้านั้นอยู่เย็นเป็นสุขค่ะมองดูราบรื่นนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นยังสามารถนำไปใช้เป็นสมุนไพรได้อีกด้วยอะค่ะแก้โรคได้หลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นแก้พิษแมลงแก้พิษงูแก้ไข้แก้เจ็บคอหรือแก้โรคปวดหัวค่ะแต่ก็ต้องระวังอย่าใช้มากเกินไปนะคะเพราะทุกส่วนมีสารแคลเซียมออกซาเลตนะคะที่ทำให้เกิดอาการคันแล้วก็ระคายเคืองอะค่ะการปลูกว่านมงคลก็เหมือน เป็นสิ่งโดนใจช่วยให้เรามีพลังนะคะก็อย่าลืมกดติดตามก็จะช่วยให้มีกำลังใจแล้วก็มีพลังในการทำคลิปดีๆมานำเสนอนะคะ